สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป้จะมาชวนทุกคนทำขนมปังข้าวโอ๊ตสูตรวีแกนกันนะคะสูตรนี้ไม่ใส่แป้งขาวไม่ใส่นมเนยน้ำมันแล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะคะสูตรนี้ทำง่ายมากๆส่วนผสมก็น้อยสุดๆไปเลยค่ะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะเป้ก็จะใช้ข้าวโอ๊ตประมาณ3ถ้วยนะคะจะใส่ข้าวโอ๊ตลงไปในเครื่องปั่นแบบนี้นะคะใครมีแป้งข้าวโอ๊ตก็ใช้แป้งข้าวโอ๊ตได้เลยนะคะจากนั้นก็จะใส่ผงฟูลงไปค่ะประมาณ2ช้อนโต๊ะนะแล้วก็ตามด้วยเกลือนะคะครึ่งช้อนชานะคะจากนั้นนะคะเราก็จะปั่นทุกอย่างให้ละเอียดเลยนะคะก็ปั่นให้ละเอียดเท่าที่เราจะปั่นได้เนาะก็จะได้ texture ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะเราก็จะนำตัวข้าวโอ๊ตที่เราปั่นเรียบร้อยแล้วเนี่ยลงไปใส่ในชามผสมเลยนะคะใครจะใช้เป็นกะทิกระป๋องแบบนี้ก็ได้นะคะแต่วันนี้เป้จะใช้โยเกิร์ตมะพร้าวนะคะประมาณ2ถ้วยถึง2ถ้วยครึ่งนะคะเพื่อนๆสามารถเพิ่มได้นะคะก็ดู texture ของส่วนผสมเอานะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับข้าวโอ๊ตที่เราใช้ด้วยนะคะก็อย่างที่บอกถ้าใครไม่อยากใช้โยเกิร์ตก็ใช้เป็นกะทิกระป๋องได้นะคะแล้วก็สามารถเพิ่มได้ให้ดู texture ของส่วนผสมเป็นหลักนะคะเป๊กก็จะเติมโยเกิร์ตลงไปเพิ่มอีกเล็กน้อยนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าส่วนผสมเนี่ยยังแห้งอยู่นะคะจากนั้นก็คนไปเรื่อยๆค่ะให้เขาเข้ากันนะคะคนไปสักพักเนี่ยส่วนผสมเขาก็จะเริ่มเหนียวแล้วนะคะก็ให้ได้ส่วนผสมประมาณนี้นะคะประมาณว่าหยิบขึ้นมาแล้วเขาจับตัวกันเป็นก้อนไม่แห้งร่วนนะคะเพราะว่าถ้าส่วนผสมแห้งเนี่ยเวลาขนมทำออกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะแบบจะแห้งนะคะก็ให้เขามอยส์นิดนึงนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะทาน้ำมันแล้วก็รองกระดาษไขในพิมพ์ที่เราจะใช้นะคะแล้วก็นำส่วนผสมลงไปเทแล้วก็เกลี่ยให้เรียบเลยนะคะ จากนั้นก็จะนำเข้าเตาอบเลยนะคะวันนี้เป้ใช้เวลาอบประมาณ 25-30 นาทีตรงนี้สำคัญมากนะคะอย่าอบนานเกินไปเพราะขนมปังจะแข็งนะคะเพราะฉะนั้นก็เอาไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปตรงกลางนะคะพอถึงเวลาแล้วถ้าไม้จิ้มฟันออกมาสะอาดเนี่ยก็ถือว่าสุกแล้วนะคะจากนั้นก็เอาออกจากเตาอบแล้วก็ทาหน้าด้วยเมเปิลไซรัปอีกเล็กน้อยนะคะสูตรนี้ไม่หวานนะคะเพื่อนๆเพราะเราไม่ได้ใส่น้ำตาลหรือสารให้ความหวานเลยนะคะจากนั้นก็จะนำออกมาพักให้เย็นบนตะแกรงนะคะเย็นสนิทแล้วก็ตัดเสิร์ฟได้เลยค่ะสูตรนี้ขนมปังจะมีเนื้อที่แน่นนะคะจะไม่ได้มี texture ที่แบบนุ่มแล้วก็ละลายในปากนะคะแล้วก็ไม่ได้มีรสชาติที่หวานด้วยก็สำหรับเพื่อนๆที่ดูแลสุขภาพแล้วก็คุมน้ำหนักนะคะชิ้นเดียวนี้ก็อิ่มนานเลยค่ะก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะถ้าใครที่เข้ามาใหม่เป้ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้เป้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ